เคยได้ยินไหมคะว่าสงครามใหญ่ๆบางทีก็เริ่มจากเหตุเล็กนิดเดียวเช่นหมาตัวหนึ่ง หมาเนี่ยนะครับอย่าบอกนะว่ามันไปเห่าผิดคนแล้วเกิดสงครามเกือบถูกค่ะ เพราะนี่คือสงครามหมาจรจัดหรือ War of the Stray Dog ที่เกิดจริงในปี 1925 ระหว่างกรีซกับบัลแกเรียเพราะหมาตัวเดียววิ่งข้ามพรมแดน โหแค่หมาวิ่งข้ามรั้วถึงกับยิงกันเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่หมาอย่างเดียว เพราะจริงๆ แล้ว หมาเป็นแค่ประกายไฟบนกองดินปืนที่พร้อมจะระเบิดอยู่แล้วตั้งหาก ปั้ง ทหารกรีกนายหนึ่งกำลังเฝ้ายาม อยู่ดีๆ หมาของเขาดันวิ่งข้ามเส้นแดนไปอีกฝั่ง เขาก็เลยรีบวิ่งตาม เพราะกลัวเจ้าหมาจะหาย แต่พอข้ามไป ทหารยามบัลแกเรียเห็นคนถือปืนวิ่งมา เลยยิงทันที ปั้ง ทหารกรีกเสียชีวิตคาที่ค่ะ โห เรื่องแค่นี้ยังไม่พอใช่ไหมครับ ยังค่ะ เพราะหลังจากนั้นกรีซส่งนายทหารอีกคนถือธงขาวไปเจรจา แต่โดนยิงตายอีกราย ฝั่งกรีซถึงกับช็อก และรายงานกลับเอเธนส์ว่าบัลแกเรียโจมตีด้วยกำลังระดับกองพันทั้งที่จริงเป็นเหตุเข้าใจผิด แต่ข่าวปลอมนี้แหละคือฟางเส้นสุดท้าย เอาจริงๆ มันต้องมีความแค้นสะสมมากก่อนแน่ ไม่งั้นไม่ระเบิดเร็วขนาดนี้ ถูกต้องเลยค่ะ ย้อนกลับไปหน่อยสองประเทศนี้เคยเป็นศัตรูกันตั้งแต่สงครามบอลข่านและสงครามโลกครั้งที่ 1พอสงครามจบบัลแกเรียแพ้ถูกบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญานูยี่ปี 1919 ต้องยกดินแดนเวสเทิร์นเทรสให้กรีซทำให้บัลแกเรียเสียทางออกสู่ทะเลอีเจียนไปเลย แถมโดนจำกัดกองทัพอีก อารมณ์เหมือนโดนกดหัว ทั้งแพ้ทั้งอดทะเล ยังจะมีศัตรูข้างบ้านอีก มันก็เดือดสิครับ และยังมีกลุ่มหัวรุนแรงชื่อ IMRO Internal Macedonian Revolutionary Organization ใช้เมืองเปตริชในบัลแกเรียเป็นฐาน ส่งคนข้ามแดนก่อกวนกรีซอยู่ตลอด เรียกว่าชายแดนเดือดทุกสัปดาห์ก็ว่าได้ค่ะ งั้นพอมีเรื่องหมาก็แค่ข้ออ้างให้ของที่สุมอยู่ระเบิด ตอนนั้นกรีซอยู่ใต้เผด็จการนายพลทีโอโดรอส ปันกาลอสเพิ่งยึดอำนาจได้ 4 เดือน ยังต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองแข็งแกร่ง แล้วพอทหารตัวเองถูกยิง2 ศพ มันก็เป็นจังหวะทองของเขาเลยสิครับ ใช่ค่ะ เขาปฏิเสธการเจรจา แต่กลับยื่นคำขาด 48 ชั่วโมง ให้บัลแกเรียทำ3 อย่าง ลงโทษคนผิด ขอโทษอย่างเป็นทางการ และจ่ายค่าชดเชย 2 ล้านฟรังฝรั่งเศส 2 ล้านนี่มันจะเอาเรื่องจริงแน่นอนค่ะ เพราะเมื่อบัลแกเรียปฏิเสธ 22 ตุลาคม 1925 ปังกาลอสก็สั่งกองทัพ 20,000 นาย บุกข้ามแดนทันที เป้าหมายคือเมืองเปตริช ฐาน IMRO กรีซยึดหมู่บ้านไปหลายแห่ง ยิงกันต่อเนื่องหลายวัน นี่แหละสงครามหมาจรจัดอย่างเป็นทางการ ๆ แต่บัลแกเรียจะสู้ได้ยังไง กองทัพโดนจำกัดแน่ ก็เลยเลือกใช้อาวุธอีกแบบค่ะ คือการทูต พวกเขายื่นเรื่องร้องเรียนต่อสันนิบาตชาติ หรือ League of Nations ทันที บอกว่าผมถูกรุกรานช่วยด้วย ๆโอ้โหย้ายสนามรบจากแนวปืนไปโต๊ะประชุม และได้ผลค่ะ สันนิบาตชาติประชุมด่วนที่ปารีส ส่งโทรเลขคำสั่งหยุดยิงถอนทัพเดี๋ยวนี้ไปถึงกรีซ ก่อนที่กรีซจะเปิดฉากบุกเปตริชใหญ่ในไม่กี่ชั่วโมง ถ้าช้ากว่านี้สงครามอาจลุกลามทั่วเบาข่านเลยก็ได้ค่ะ พูดได้ว่าเขาห้ามเลือดไว้ทันเวลาเลยนะครับ ใช่ค่ะ จากนั้นส่งผู้สังเกตการณ์จากอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี เข้าควบคุมการถอนทัพ สงครามจบภายใน 10 วัน โดยไม่ต้องยิงอีกแม้แต่นัดเดียว แล้วหลังจากนั้นใครผิดใครถูกครับ ผลสอบของสันนิบาตชาติออกมาชัด กรีซเป็นฝ่ายรุกราน ต้องจ่ายค่าชดเชย 45,000 ปอนด์ให้บัลแกเรีย ถือเป็นชัยชนะทางการทูตของประเทศเล็กที่ใช้สมองมากกว่าใช้ปืนค่ะ แต่กรีซคงไม่พอใจแน่ แน่นอนค่ะ เขาโวยวายว่า 2 มาตรฐานชัดๆ เพราะแค่ 2 ปีก่อนในคศ 1923 เกิดเหตุการณ์คอฟู อิตาลีของมุสโสลินีใช้ข้ออ้างคล้ายกัน ส่งเรือรบยึดเกาะคอฟูของกรีซ แต่ตอนนั้นสันนิบาตชาติกลับไม่กล้าลงโทษอิตาลี แถมให้กรีซต้องจ่ายค่าชดเชยให้อิตาลีอีกต่างหาก พูดง่ายๆ คือ ประเทศใหญ่ผิดได้ ประเทศเล็กห้ามแตะสินะครับ
เป๊ะเลยค่ะ นั่นคือภาพจำที่ทำให้สันนิบาตชาติถูกมองว่าไร้เขี้ยวเล็บจนกลายเป็นบทเรียนให้ UN ในยุคหลัง แล้วนายพลปังกาลอสล่ะครับ เป็นยังไงต่อ เขาเสียหน้าอย่างแรง ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้เขาถูกรัฐประหารโค่นในปีถัดมา 1926 และกลายเป็นผู้นำที่ถูกลืมในประวัติศาสตร์ แล้วหมาตัวนั้นล่ะครับ ตัวเอกของเรื่อง ไม่มีใครบันทึกไว้เลยค่ะ มันหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ กลายเป็นหมาที่จุดไฟสงคราม แต่ไม่รู้ว่ามันรอดหรือเปล่า เศร้านะครับ สงครามทั้งกองทัพเกิดเพราะหมาตัวเดียว แต่หมากลับเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ได้อะไรเลย ใช่ค่ะ แต่มันทิ้งบทเรียนสำคัญว่า เหตุเล็กๆ สามารถจุดไฟครั้งใหญ่ได้ เมื่อมีความเกลียดชังสะสม และบางครั้งการทูตคืออาวุธที่โทนพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ